เลี้ยงอาหารทุกชนิดเข้าไปน้ำตกร้อนจังหวัดกระบี่13 เมษายน 58น้ำตกร้อนคลองท่อมจับมือกันจ้าระวังเดี๋ยวช่วยล้วงพี่ไปพี่น้ำตกร้อนคลองท่อมค่าเข้าคนละ20